ทุกคนเชื่อเรื่องผีกันไหมครับผมเองก็ไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้นแต่พอได้เจอกับตัวก็เชื่ออย่างสนิทใจเลยเพราะไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมและคนใกล้ตัวแบบนี้ผมชื่อแม็กมีอาชีพเกี่ยวกับการบริการครับเป็นอาชีพที่ต้องทำให้สาวๆและหนุ่มๆมีความสุขนั่นเองคงเพราะผมเป็นคนหน้าตาดีหุ่นดีก็นั่นแหละครับเป็นการใช้ร่างกายของเราที่มีดีให้เป็นประโยชน์และทำมาหากินได้คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรใช่ไหมครับเพราะมันทำเงินได้เยอะมากๆแล้วก็ทำให้ผมรวยเร็วด้วยแต่ผมไม่คิดเลยครับว่าการที่ทำงานแบบนี้มันจะนำมาซึ่งปัญหาและประสบการณ์ที่ตัวผมเองไม่เคยคิดว่าจะได้เจอครับการทำงานแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรผมเองก็ต้องใช้เงินจำนวนมากในการดูแลตัวเองรวมไปถึงถ้าไม่มีของดีติดตัวก็คงจะไม่ได้ครับผมเองไม่ได้มีใครแนะนำและไม่ได้มีเพื่อนที่สนิทกันก็เลยต้องหาของพวกนี้ด้วยตัวเองและผมก็ได้ไปรู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งขอไม่พูดถึงชื่อจริงๆของท่านนะครับท่านได้ให้ของดีกับผมมาสิ่งนี้มันทำให้ผมทำงานได้เงินเยอะมากขึ้นและมันก็ตามมาด้วยปัญหาที่มีผู้หญิงเข้ามาติดพันผมจนกลายเป็นปัญหาที่ผมแก้ไขได้ยากครับผู้หญิง2 คนที่ในตอนนั้นมีปัญหาเรื่องรักๆคล้ายๆกับผมก็คือพี่ตาลกับพี่ก้อยทั้ง2 คนชอบผมมากๆและเปย์ทั้งเงินและให้สิ่งของกับผมยอมรับว่าผมเห็นแก่ได้ครับและไม่คิดจะจริงจังด้วยเพราะทั้ง2 คนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับแม่ของผมเลยผมเลยดูเหมือนกับผู้ชายที่หลอกเอาเงินของพวกเธอซึ่งมันก็ใช่ครับและมาเกิดเรื่องทะเลาะกันใหญ่โตขึ้นมันก็ทำให้พี่ก้อยซึ่งเธอเป็นคนที่ขี้น้อยใจมากๆตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงถามว่าในตอนนั้นผมเสียใจไหมถ้าให้ตอบตรงๆตามภาษาของคนที่ไม่ได้รักก็คงบอกได้แค่ว่าผมเสียดายมากกว่าที่รายได้ของผมต้องหดหายไปและไม่มีคนเปย์ผมแล้วแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นผมก็สบายใจนะครับที่ไม่ต้องคอยเคลียร์ปัญหาระหว่างพี่ตาลกับพี่ก้อยอีกแต่หลังจาก3 วันที่พี่ก้อยเสียไปผมก็ได้เจอกับเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตของผมไปตลอดกาลในคืนนั้นก็เป็นเหมือนกับทุกๆอาทิตย์ที่พี่ตาลจะต้องมานอนกับผมที่ห้องของผมแต่ผมกลับรู้สึกกระสับกระส่ายนอนไม่หลับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรจนผมสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกผมก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนจ้องผมอยู่ที่ปลายเตียงพอผมเพ่งมองดูดีๆก็เห็นชัดว่ามันคือพี่ก้อยผมสะดุ้งตกใจและไม่แน่ใจว่าตอนนั้นผมฝันอยู่หรือกำลังเจอผีจริงๆพี่ก้อยชี้นิ้วมาที่ผมก่อนที่ผมจะรู้สึกว่าพี่ก้อยลอยพุ่งเข้ามาหาผมตกใจมากและตกลงจากเตียงไปเลยครับพอตั้งสติได้ผมก็รีบลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีออกมาจากห้องแต่พอผมเปิดประตูก็เห็นว่าพี่ก้อยมายืนอยู่ที่หน้าประตูอีกอย่ามาหลอกผมเลยพี่ตายไปแล้วก็ไปที่ชอบเถอะนะครับกูชอบที่นี่เลยต้องมาที่นี่ยังไงล่ะผมได้ยินชัดเจนมากเลยครับว่านั่นคือเสียงพี่ก้อยแต่เพราะตอนนั้นผมแต่งตัวไม่เรียบร้อยและไม่คิดว่าจะต้องออกไปจากห้องไม่รู้อะไรดลใจให้ผมเดินกลับออกไปทางระเบียงแต่ยังไม่ทันจะก้าวขาออกไปเสียงของพี่ตาลก็เรียกผมเอาไว้ก่อนออกไปทำอะไรนะแม็กเป็นอะไรผมได้สติกลับมาและรู้สึกตัวว่าผมไม่ได้ฝันไปครับผมตัดสินใจเล่าให้พี่ตาลฟังพี่ตาลก็ตกใจและพยายามปลอบใจผมพี่ตาลบอกกับผมว่าจะพาไปทำบุญในตอนเช้าแล้วก็เข้ามากอดผมแต่จู่ๆในจังหวะนั้นของบางอย่างซึ่งเป็นกรอบรูปของตัวเองก็ตกลงมาแตกผมรู้สึกได้ทันทีเลยครับว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติเพราะมันไม่น่าจะตกลงมาได้ง่ายๆแบบนั้นพี่ตาลก็เลยบอกกับผมว่าคืนนี้เราออกไปนอนที่โรงแรมใกล้ๆแถวนี้จะดีกว่าซึ่งผมเองก็เห็นด้วย
แต่เชื่อไหมครับ ทันทีที่ผมกับพี่ตาลจะเดินออกจากห้องประตูห้องมันก็เปิดไม่ได้ซะอย่างนั้นผมสาบานเลยว่าในตอนนั้นมันไม่มีอะไรต่างไปจากหนังผีที่เราเคยดูกันพี่ตาลก็กลัวมากๆผมเองก็ยกมือไหว้ขอพี่ก้อยว่าให้ปล่อยผมไปเถอะที่พี่ก้อยจากไปผมขอโทษถ้าผมเป็นต้นเหตุแต่พี่ก้อยก็ไม่ยอมหยุดครับที่ระเบียงหลังห้องทั้งผมและพี่ตาลก็เห็นเหมือนกันว่ามีเงาอยู่ตรงม่านรูปร่างเหมือนกับผู้หญิงยืนอยู่ตรงนั้นก็เพราะมึงไงเพราะมึงกูเลยต้องตายพี่ก้อยผมขอโทษปล่อยผมกับพี่ตาลไปเถอะนะในตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับเพราะถึงจะมีของดีติดตัวแต่มันก็เป็นของที่ช่วยแค่เรื่องเสน่ห์ไม่ได้กันผีหรือช่วยให้ผมแคล้วคลาดจากอะไรได้ผมกับพี่ตาลเลยพากันสวดมนต์สักพักทุกอย่างมันก็กลับมาเป็นปกติครับผมกับพี่ตาลก็รีบออกจากห้องกันไปเลยเช้าวันต่อมาผมกับพี่ตาลก็พากันไปทำบุญครับทั้งกรวดน้ำและถวายสังฆทานด้วยพี่ตาลเองก็แนะนำกับผมว่าผมน่าจะไปขอขมาพี่ก้อยเพื่อให้พี่ก้อยที่จากไปแล้วไม่กลับมาอาฆาตผมอีกแต่ผมก็คิดว่าผมไม่ได้ผิดอะไรเพราะผมก็บอกกับพี่ก้อยตั้งแต่แรกแล้วว่าผมไม่สามารถที่จะให้ใจผูกมัดกับพี่ก้อยได้แม้แต่กับพี่ตาลเองก็เหมือนกันแต่ตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่ได้เจอกับพี่ตาลไปอีกหลายวันเลยครับจนอาทิตย์กว่าๆพี่ตาลก็ติดต่อผมกลับมาพี่ตาลนัดให้ผมไปเจอกันที่ร้านกาแฟพอผมได้ไปเจอพี่ตาลอีกครั้งผมก็ตกใจมากเพราะจากผู้หญิงสูงวัยที่ยังดูสาวและสวยมากตอนนี้แกดูโทรมสุดๆแบบที่ผมไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นพี่ตาลในสภาพแบบนี้พี่ตาลก็เลี้ยงกาแฟและขนมผมเหมือนอย่างทุกครั้งก่อนที่จะบอกกับผมว่าต่อไปจะเลิกยุ่งและเลิกติดต่อกับผมแล้วพี่ตาลยื่นเช็คที่มีจำนวนเงินค่อนข้างสูงให้กับผมเป็นเหมือนการบอกเลิกกันอย่างถาวรจริงๆซึ่งผมก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ยังไม่ทันจะได้ถามอะไรพี่ตาลก็เล่าให้ผมฟังว่าพี่ก้อยไปก่อกวนพี่ตาลตามหลอกหลอนไม่หยุดมาทั้งกลางวันและกลางคืนบอกให้เลิกยุ่งกับผมหนักสุดก็คือคืนก่อนที่พี่ตาลจะโทรมาหาผมพี่ตาลเล่าว่าในตอนนั้นพี่ตาลกำลังขับรถกลับจากที่ทำงานในช่วงกลางดึกจังหวะนั้นก็ต้องผ่านทางเปลี่ยวซึ่งเป็นทางลัดที่จะไปหมู่บ้านที่พี่ตาลอยู่แล้วและเป็นทางที่พี่ตาลใช้ผ่านเป็นประจำจู่ๆก็รู้สึกได้ว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินก้มหน้าอยู่ข้างทางในทีแรกพี่ตาลไม่ได้สนใจอะไรแต่พอขับต่อไปอีกสักระยะก็ยังเห็นหน้าผู้หญิงคนเดิมอีกจนใกล้จะพ้นจากซอยนั้นพี่ตาลก็ต้องตกใจจนเบรกรถสะบัดเกือบจะตกลงไปข้างทางเพราะจู่ๆผู้หญิงที่เห็นว่าเดินอยู่ข้างทางนั้นได้กระโดดเข้ามาขวางหน้ารถแต่พอพี่ตาลเพ่งมองดูดีๆอีกรอบก็ไม่เห็นใครเลยครับแล้วแกก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรตกลงมาบนหลังคารถก่อนที่จะค่อยๆมีมือสีขาวซีดไต่ลงมาจากหลังคารถอย่างช้าๆจนได้เห็นหน้าของเจ้าของมือที่ขาวซีดนั้นซึ่งก็คือพี่ก้อยนั่นเองพี่ตาลกรี๊ดออกมาสุดเสียงจนสลบไปตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็เพราะได้ยินเสียงคนมาเคาะกระจกรถเป็นผู้ชายกับผู้หญิง2 คนที่น่าจะกลับทางนี้เพราะเพิ่งเลิกงานเหมือนกันเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณให้พวกเราช่วยอะไรไหมผู้ชายที่เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ถามพี่ตาลด้วยความเป็นห่วงพี่ตาลเลยลดกระจกลงเล็กน้อยบอกว่าไม่เป็นอะไรขอบคุณมากๆจากนั้นก็สตาร์ทรถขับกลับบ้านไปทั้งที่สติยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่จนได้ตัดสินใจที่จะมาบอกเลิกกับผมอย่างถาวรขอโทษจริงๆนะแม็กแต่ยังไงเราก็ไม่ได้จริงจังกันอยู่แล้วนี่โชคดีนะพูดจบพี่ตาลก็ลุกขึ้นแล้วเดินออกไปเลยครับผมยอมรับว่าผมอึ้งมากๆและตกใจมากที่จู่ๆก็ต้องเสียคนที่เป็นเหมือนกระเป๋าเงินของผมไปเล่ามาถึงตรงนี้
ผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ฟังรวมถึงเจ้าของช่องเองที่กำลังอ่านเรื่องนี้อยู่คงจะหมั่นไส้ในความมั่นหน้าและความเห็นแก่ได้ของผมใช่ไหมครับแต่อย่าเพิ่งตัดสินว่าผมจะไม่ได้รับโทษอะไรจากสิ่งที่ผมเป็นต้นเหตุเลยเพราะกรรมที่ผมกำลังจะได้รับนั้นมันก็ต่อคิวจากที่พี่ตาลบอกเลิกผมไปนี่แหละครับหลังจากที่พี่ตาลบอกเลิกผมไปผมก็พยายามที่จะหาสายเปย์คนใหม่ผมกลับไปหาอาจารย์ที่ผมขอให้ช่วยทำของดีให้กับผมแต่มันกลับไม่ง่ายอย่างนั้นเพราะถึงอาจารย์จะรับปากว่าจะทำของดีให้แต่ไม่กี่วันหลังจากที่ผมไปหาลูกศิษย์ของอาจารย์ก็โทรกลับมาหาผมและบอกกับผมว่าอาจารย์จะไม่ทำของให้ผมแล้วเหตุผมนั้นผมเองน่าจะรู้ดีผมรู้สึกแย่เป็นอย่างมากเพราะไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครแล้วและของที่ผมมีอยู่มันก็จำเป็นจะต้องทำพิธีอยู่เป็นประจำเพื่อให้คุณของมันไม่เสื่อมคลายไปแต่ไม่ว่าผมจะไปหาอาจารย์คนใหม่สักกี่คนก็มีแต่คนปฏิเสธเพราะทุกคนต่างบอกเหมือนกันว่าพี่ก้อยอาฆาตผมแรงมากๆและตั้งใจหลอกหลอนทุกคนที่ผมไปขอให้ช่วยหรือไปมีสัมพันธ์ด้วยครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปขอขมาพี่ก้อยตามที่พี่ตาลเคยแนะนำเอาไว้แต่ตอนที่ผมไปขอขมาพี่ก้อยนั้นครอบครัวของพี่ก้อยก็ไม่ต้อนรับผมเลยเพราะรู้ดีว่าผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่ก้อยต้องจากไปผมก็เลยไม่ได้ขอขมาพี่ก้อยอย่างที่ตั้งใจไว้ในคืนนั้นหลังจากที่ผมกลับมาจากบ้านของพี่ก้อยผมก็เหนื่อยล้ามากเพราะแทบจะไม่ได้นอนเลยทั้งเรื่องคิดมากและรู้สึกนอนไม่หลับมาหลายคืนจนความเพลียจากการเดินทางและจากการอดนอนทำให้ผมหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัวมารู้สึกสลึมสลืออีกครั้งก็ตอนที่รู้สึกเหมือนมีใครเอามือมาลูบไล้ที่ตัวผมและพอผมลืมตาขึ้นก็เห็นว่าเป็นพี่ก้อยครับผมสะดุ้งตัวตื่นขึ้นอย่างเต็มตาและตอนนี้ก็ไม่เห็นใครแล้วรู้แค่ว่าตัวเองน่าจะฝันไปพอมองไปที่ระเบียงผมก็เห็นเงาแบบเดิมเลยครับก่อนที่จะตามมาด้วยเสียงหัวเราะพี่ก้อยปล่อยผมไปเถอะครอบครัวของพี่ไม่ยอมให้ผมขอขมาพี่ผมขอโทษพี่ตรงนี้เลยก็ได้ปล่อยผมไปเถอะนะไม่กูจะตั้งใจหลอกมึงจนกว่ามึงจะชิบหายเสียงที่ผมได้ยินที่พี่ก้อยสื่อสารมาแบบนั้นก็ทำเอาผมอยู่ไม่ได้ผมรีบออกมาจากห้องและอดทนไม่ไหวที่จะรอลิฟต์ให้มาถึงผมเลยตัดสินใจเปิดประตูหนีไฟของตึกและเดินลงบันไดไปคิดแค่ว่าคืนนี้ต้องไปขอนอนที่บ้านเพื่อนสักคนก่อนแต่ในตอนที่ผมรีบลงจากบันไดหนีไฟนั้นผมก็เห็นว่าพี่ก้อยตามหลังมาและกรรมของผมก็มาถึงแล้วครับผมตกลงมาจากบันไดชั้นที่สูงมากๆและกระดูกสันหลังของผมก็หักกว่าจะมีคนมาเจอก็วันกว่าๆที่ผมต้องนอนทรมานอยู่ตรงนั้นเพราะมีคนมาสูบบุหรี่ที่บันไดหนีไฟก็เลยทำให้ผมไม่ต้องตายอยู่ตรงนั้นครับแต่ก็ไม่อาจจะมีชีวิตแบบปกติได้อีกแล้วผมกลายเป็นคนเดินไม่ตรงตั้งแต่นั้นมาและไม่ได้มีชีวิตที่หรูหราหรือสุขสบายเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วทุกวันนี้ผมก็ยังคงเห็นพี่ก้อยอยู่นะครับแม้แต่ตอนที่กำลังพิมพ์เล่าเรื่องอยู่ตอนนี้พี่ก้อยก็กำลังยืนแสแยะยิ้มมองผมอยู่ที่มุมห้องนี่คือจุดจบของคนเห็นแก่ตัวมันเป็นกรรมที่ผมต้องได้รับในฐานะของคนเห็นแก่ได้ที่ไร้สำนึกและที่ผมส่งเรื่องนี้มาเล่าก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนนะครับจากใจของคนที่ไม่เคยเชื่อเลยว่าเวรกรรมมีจริงแต่ในวันนี้ผมได้เห็นและเจอกับตัวเองแล้วครับสวัสดีครับ